สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะหลังจากที่มีคนเรียกร้องกันมาอย่างยาวนานนะคะว่าเล่าสงครามโลกครั้งที่1ไปแล้วเล่าสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้วทำไมถึงไม่เล่าสงครามเย็นสักทีก็ต้องบอกว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะเพราะว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของเทศกาลคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งขอบอกเลยว่านี่แหละค่ะวิวรอวันคริสต์มาสมานานแล้วเพราะวันคริสต์มาสเกี่ยวข้องกับสงครามเย็นอย่างยิ่งยวดเลยเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าคริสต์มาสจะเกี่ยวข้องกับสงครามเย็นยังไงนะคะถึงจะบอกว่าจะมาเล่าเรื่องสงครามเย็นเนี่ยแต่สงครามเย็นเป็นสงครามที่ค่อนข้างมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็มีสงครามยิบย่อยที่อยู่ในสงครามเย็นมีคู่ขัดแย้งมีการประชุมมีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะดังนั้นคลิปวิดีโอนี้นะคะวิวจะไม่ได้มาเล่าสงครามเย็นทั้งหมดทุกเหตุการณ์ทุกสิ่งอย่างวิวจะมาสรุปภาพรวมของสงครามเย็นให้ทุกคนฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนอะไรยังไงบ้างคร่าวๆเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้พอมีไทม์ไลน์อยู่ในหัวว่าตรงนี้ของสงครามเย็นเกิดเรื่องนั้นตรงนั้นของสงครามเย็นเกิดเรื่องนี้ส่วนพวกเหตุการณ์ยิบย่อยๆต่างๆนะคะวิวขออนุญาตทำเป็นคลิปแยกเนาะหลายคลิปเล่าไปแล้วและหลายคลิปจะเล่าในอนาคตค่ะก็สามารถเสิร์ชดูได้ตามหัวข้อต่างๆเลยนะคะโอเคค่ะไม่เวิ้นเวอร์ไปไกลเชื่อว่าทุกคนติดตามวิวครบทุกช่องทางแล้ว Subscribe ช่องนี้รวมถึงกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆข้างๆแล้วทุกคนจะได้รู้ไงคะทุกครั้งที่วิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆดังนั้นถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะสงครามเย็นนี่นะคะต้องบอกว่าเป็นสงครามที่กินระยะเวลายาวนานมากค่ะประมาณ50กว่าปีเลยทีเดียวนะคะจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของสงครามอยู่ตรงไหนก็อาจจะบอกไม่ได้เป๊ะๆเพราะมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่แบบมีคนคนนึงลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันจะประกาศสงครามกับแกแล้วก็ร่างคำประกาศสงครามอะไรแบบนี้แล้วบอกว่านี่คือสงครามเย็นนะคะแต่สงครามเย็นค่ะเป็นสงครามที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาจากความขัดแย้งต่างๆนานาแล้วก็เป็นสงครามรอบด้านที่สู้กันแบบหลายด้านมากไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการทหารด้านสงครามตัวแทนแต่สิ่งหนึ่งที่สงครามเย็นไม่มีนะคะก็คือคู่สงครามที่เป็นตัวหลักเนี่ยไม่ได้มีการหยิบอาวุธขึ้นมาแล้วก็มาสู้กันแบบปะทะกันตรงๆเหมือนตอนสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2ค่ะนั่นนี่ก็คือที่มาของชื่อสงครามเย็นนั่นเองก็คือแบบมันไม่ใช่สงครามที่แบบระอุปะทุร้อนขึ้นมาเหมือนปกตินะคะซึ่งสงครามเย็นเนี่ยนะคะก็เป็นสงครามระหว่างคู่สงคราม2ฝ่ายด้วยกันค่ะฝ่ายแรกนะคะก็คือโลกเสรีนิยมประชาธิปไตยที่มีแกนนำคือสหรัฐอเมริกานั่นเองส่วนอีกฝ่ายนึงนะคะก็คือโลกสังคมนิยมหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามคอมมิวนิสต์มีแกนนำก็คือสหภาพโซเวียตนั่นเองค่ะเรื่องราวของสงครามเย็นทั้งหมดเนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้นในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2จะจบนิดนึงค่ะเรียกได้ว่าเป็นสงครามที่คาบเกี่ยวกันเลยนะเหมือนกับตอนที่วิวบอกว่าสงครามโลกครั้งที่1ส่งผลกระทบอะไรบางอย่างทำให้คนไม่พอใจกันและทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่2เช่นเดียวกันสงครามโลกครั้งที่2ค่ะก็ส่งผลกระทบทำให้เกิดสงครามเย็นค่ะในช่วงเวลาก่อนจบสงครามโลกครั้งที่2นะคะในปี1945ช่วงเวลานั้นจำกันได้ใช่ไหมคะจากคลิปสงครามโลกครั้งที่2เป็นช่วงเวลาที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสสหภาพโซเวียตจับมือกันเพื่อที่จะรุมเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเราตัดออกไปก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในยุโรปนะซึ่งแน่นอนนะคะในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ใกล้จบสงครามแล้วใช่ไหมคะเยอรมันกำลังจะแพ้ทีนี้ฝั่งที่กำลังจะชนะสงครามเนี่ยก็เลยต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนพวกผลประโยชน์ต่างๆกันฝ่ายที่กำลังจะชนะสงครามนะคะก็เลยมารวมตัวกันในการประชุมที่เรียกว่าการประชุมยอลตานะคะการประชุมครั้งนี้นะคะมี4ฝ่ายหลักๆด้วยกันค่ะได้แก่อเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็โซเวียตนั่นเองค่ะผลจากการประชุมกันออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ข้อตกลงต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลยหลักๆก็คือเรื่องที่ว่าถ้าเราชนะสงครามแล้วเราจะทำยังไงคะทีนี้หลายคนเนี่ยก็จะงงว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องของสงครามโลกครั้งที่2มาเล่าทำไมในคลิปสงครามเย็นก็ต้องบอกว่าการประชุมครั้งนี้เพื่อตกลงการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเป็นข้อตกลงที่ส่งผลกระทบให้เกิดสงครามเย็นทั้งหมดหลังจากนี้เลยค่ะดังนั้นเรามาดูกันทีละข้อดีกว่าว่าเขาตกลงอะไรกันบ้างนะคะข้อแรกสำคัญที่สุดเลยค่ะเขาตกลงกันว่าหลังจากที่เยอรมันแพ้แล้วเนี่ยเขาจะจัดการแบ่งประเทศเยอรมันออกเป็นทั้งหมด4ส่วนด้วยกันค่ะแล้วก็แต่ละประเทศจะยึดเยอรมันแต่ละส่วนไปเป็นของตัวเองเพื่อดูแลบริหารควบคุมภายในนะคะแบ่งประเทศก็แบ่งประเทศแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดของประเทศคือเมืองหลวงของเยอรมันตอนนั้นคือเบอร์ลินนะคะซึ่งบังเอิญว่าตัวเมืองเบอร์ลินเนี่ยนะคะไปอยู่ในโซนที่สหภาพโซเวียตได้ดูแลนะคือถ้ามันมีประเทศใดประเทศหนึ่งได้เมืองหลวงไปมันก็ดูจะไม่ค่อยยุติธรรมกับประเทศอื่นๆที่ไม่ได้เมืองหลวงใช่ไหมคะดังนั้นนอกจากตัวประเทศจะโดนแบ่งแล้วเนี่ยตัวเมืองหลวงด้านในก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนเช่นเดียวกันค่ะซึ่งขอบอกว่าการที่เบอร์ลินไปอยู่ในโซนของสหภาพโซเวียตและการที่เบอร์ลินโดนแบ่งออกเป็น4ส่วนเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะคะต่อสงครามเย็นในอนาคตค่ะส่วนข้อต่อไปที่เขาตกลงกันนะคะก็คือทุกประเทศที่โดนนาซียึดไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเมื่อเรากำจัดนาซีเสร็จแล้วเราจะปลดปล่อยทุกประเทศเป็นอิสระให้ทุกคนมีอิสระในการเลือกตั้งผู้นำของตัวเองอะไรต่างๆและทุกประเทศต้องเป็นประชาธิปไตยค่ะข้อถัดไปมุ่งตรงไปที่สหภาพโซเวียตเลยค่ะสตาลินซึ่งเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตตอนนั้นนะคะสัญญากับทุกคนค่ะบอกว่าหลังจากที่เราร่วมมือร่วมใจกันกำจัดเยอรมันออกไปแล้วเนี่ยศึกฝั่งญี่ปุ่นยังไม่จบดังนั้นไม่ต้องห่วงนะอเมริ
กาเดี๋ยวเราสหภาพโซเวียตจะเข้าไปร่วมจัดการญี่ปุ่นกับนายเองข้อถัดๆไปเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายก็จะมีประมาณว่าเดี๋ยวทุกประเทศจะร่วมกันประนามนาซีนะหลังจากที่สงครามจบแล้วก็สัญญากันว่าเดี๋ยวเราจะตั้ง UN หรือว่า United Nation ขึ้นมาเพื่อดูแลสันติสุขของทั้งโลกนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ไปร่วมแรงร่วมใจกันรบตามที่สัญญากันไว้ค่ะจนกระทั่งนาซีเยอรมันเนี่ยแพ้จากไปดังนั้นนะคะทุกคนก็เลยจัดการประชุมขึ้นมาอีกรอบนึงค่ะเป็นการประชุมชื่อว่าการประชุมพอตสดัมนั่นเองนะคะในเดือนกรกฎาคมปี 1945 ค่ะซึ่งก็ไม่ได้ห่างจากครั้งแรกเท่าไหร่หรอกห่างกันแค่ประมาณแบบครึ่งปีเท่านั้นแหละคือการประชุมครั้งนี้เขาจัดขึ้นมาเพื่อที่จะย้ำทุกคนว่าจำได้เปล่าคราวที่แล้วเราตกลงอะไรกันไว้แต่อะไรก็ไม่เหมือนเดิมค่ะมันมีหลายอย่างเปลี่ยนไปในคราวที่แล้วที่มาประชุมเนี่ยนะคะผู้นำของอเมริกาชื่อว่ารูสเวลต์ค่ะปรากฏว่าระหว่าง6เดือนผ่านไปรูสเวลต์ตายประธานาธิบดีอเมริกาไม่ใช่รูสเวลต์แล้วค่ะแต่เป็นอีกคนนึงชื่อว่าทรูแมนซึ่งทรูแมนคนนี้ไม่นิยมสหภาพโซเวียตเลยคือคราวที่แล้วรูสเวลต์รู้สึกว่าฉันจะต้องง้อโซเวียตอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปรบกับญี่ปุ่นแล้วตอนนั้นฉันก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรมากมายแต่ว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยเป็นประเทศที่แบบใหญ่มากถ้าเขามาช่วยรบนะเราจะรบจากญี่ปุ่นได้สบายมากแต่ว่าในยุคของทรูแมนนะคะสิ่งที่ทรูแมนต่างจากรูสเวลต์ก็คือตอนนี้อเมริกาสามารถพัฒนาระเบิดปรมาณูขึ้นมาได้สำเร็จแล้วค่ะแล้วทรูแมนก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ต้องง้อสหภาพโซเวียตแล้วป่ะแล้วฉันก็ไม่ได้ชอบแนวคิดคอมมิวนิสต์อะไรของแกด้วยซึ่งแน่นอนนะคะระหว่างพันธมิตรกันเองเนี่ยเริ่มมีความระหองระแหงแล้วดังนั้นในการประชุมค่ะอเมริกาก็เลยเหมือนพูดผ่านๆบอกเฉยๆประมาณว่าโซเวียตลืมบอกไปอย่างนึงนะตอนนี้เรามีอาวุธชนิดใหม่ที่เราคิดได้แล้วล่ะเป็นอาวุธที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยแต่อเมริกาไม่ได้บอกทั้งหมดนะคะว่าอาวุธชนิดนี้คืออะไรยังไงนึกสภาพว่าถ้าเราเป็นโซเวียตเป็นพันธมิตรกันอยู่ดีๆมาบอกว่าคิดอาวุธได้แล้วยิ่งใหญ่มากเลยแต่ไม่บอกว่าอาวุธเป็นอะไรโซเวียตก็จะรู้สึกว่าแบบนี่เธอไม่ไว้ใจฉันใช่ไหมคือการเป็นพันธมิตรกันมันต้องบอกกันทุกเรื่องหรือเปล่าทำไมถึงมีความลับระหว่างกันก็คือสหภาพโซเวียตเนี่ยนะคะมีสายลับแล้วเขารู้หมดแล้วว่าอเมริกาเนี่ยกำลังวางแผนทำระเบิดปรมาณูต่างๆและทำสำเร็จแล้วระเบิดปรมาณูเนี่ยมันอันตรายอะไรยังไงดังนั้นนะคะสหภาพโซเวียตก็เลยไม่ไว้ใจสหรัฐอเมริกาขึ้นมาค่ะส่วนฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ไม่ชอบสหภาพโซเวียตเหมือนกันเพราะว่าอะไรจำตอนการประชุมคราวที่แล้วได้ไหมคะคราวที่แล้วสัญญากันเอาไว้บอกว่าทุกสิ่งอย่างจะเป็นประชาธิปไตยนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าระหว่าง6เดือนที่ผ่านมาสหภาพโซเวียตค่ะแผ่กระจายอำนาจและอิทธิพลเข้าไปยังบริเวณยุโรปตะวันออกนึกสภาพทวีปยุโรปตะวันตกเนี่ยมันอยู่ใกล้อังกฤษไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ยุโรปตะวันออกมันติดกับสหภาพโซเวียตไงสหภาพโซเวียตก็มีการแบบส่งทหารเข้าไปคุ้มกันนู่นนี่นั่นแผ่อำนาจเข้าไปจนทำให้พวกนั้นเริ่มเอียงไปทางคอมมิวนิสต์หมดแล้วคือเหมือนจะเป็นคอมมิวนิสต์กันไปหมดสหรัฐอเมริกาก็รู้สึกว่าแบบไหนสัญญาว่าเป็นประชาธิปไตยไงทำไมมาเป็นลัทธิคอมมี่เยอะขนาดนี้นี่แหละค่ะคอนฟลิกต์เริ่มเกิดหลังจากเหตุการณ์นั้นแค่ไม่กี่วันค่ะปรากฏว่าในเดือนสิงหาคมปี 1945 นะคะสหรัฐอเมริกาค่ะก็ทิ้งระเบิดปรมาณูใส่ฮิโรชิมากับนางาซากิใช่ไหมคะซึ่งทำให้สหภาพโซเวียตเนี่ยรู้สึกว่าถูกคุกคามมากๆเลยคือหลายๆคนบอกว่าที่อเมริกาทิ้งระเบิดเนี่ยก็เพื่อที่จะได้ชนะสงครามอะไรใช่ไหมแต่มันก็มีทฤษฎีนึงบอกอยู่เหมือนกันบอกว่าที่อเมริกาต้องลงทุนทิ้งระเบิดใหญ่ขนาดนี้แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าจะกึ่งขู่สหภาพโซเวียตด้วยว่าจริงๆแล้วฉันมีแสงยานุภาพมากกว่าที่เธอคิดนะจ๊ะดังนั้นนะคะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้สหภาพโซเวียตรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวอเมริกาจะต้องรุกรานมาถึงฉันแน่เลยมันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันแล้วดังนั้นนะคะสหภาพโซเวียตก็เลยยิ่งแพร่กระจายแนวคิดคอมมิวนิสต์ต่างๆเข้าไปที่ยุโรปตะวันตกมากขึ้นเพื่อที่ได้ใช้ยุโรปตะวันตกเนี่ยนะคะเป็นกันชนเพื่อไม่ให้แบบถ้าอเมริกาจะบุกเข้ามาก็จะต้องผ่านแบบว่าประเทศมากมายก่อนที่จะมาถึงประเทศของตัวเองค่ะดังนั้นนะคะประเทศต่างๆในยุโรปตะวันตกนี่ก็เลยค่อยๆเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์กันไปหมดซึ่งแต่ละประเทศก็มีรายละเอียดยิบย่อยของตัวเองนะว่าประเทศไหนทำไมถึงเปลี่ยนหลังจากนั้นไม่นานนะคะก็มีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์นึงซึ่งหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าจุดนี้คือจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นเลยเขาเรียกว่าลองเทเลกราฟค่ะเทเลกราฟนี่คือโทรเลขใช่ไหมคะมันเป็นโทรเลขที่ส่งจากสถานทูตของทั้ง2ประเทศกลับไปหาประเทศแม่ของตัวเองค่ะเพื่อรายงานสถานการณ์ปัจจุบันสถานทูตอเมริกาในสหภาพโซเวียตก็ส่งกลับไปบอกว่าตอนนี้นะสหภาพโซเวียตกำลังขยายกำลังพลกำลังเผยแผ่ความเป็นคอมมิวนิสต์เต็มไปหมดเลยแย่แล้วฝั่งสถานทูตสหภาพโซเวียตที่อยู่ในอเมริกาก็ส่งโทรเลขกลับไปหาประเทศตัวเองเหมือนกันบอกว่าโอ้ยเนี่ยอเมริกาเริ่มเกลียดแล้วเริ่มมีการขึ้นมาพูดต่างๆนานาเพื่อป้องกันคอมมิวนิสต์ดังนั้นนะคะคอนฟลิกต์มันก็เลยปะทุขึ้นมาค่ะปุ้มอย่างในอังกฤษเนี่ยนะคะวินสตันเชอร์ชิลซึ่งตอนนั้นเพิ่งลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ออกมาพูดสุนทรพจน์อันนึงซึ่งมีชื่อเสียงมากๆนะคะเขาพูดถึงคำว่าไอรอนเคอร์เทนคือม่านเหล็กนั่นเองเขาบอกว่าตอนนี้ยุโรปเหมือนมีม่านเหล็กอันนึงกั้นอยู่ระหว่างกลางยุโรปเลยคือเหมือนกับว่าตอนนี้ยุโรปมันเริ่มแบ่งเป็น2ฝั่งแล้วนะจ๊ะฝั่งที่เชื่อในคอมมิวนิสต์และฝั่งที่เชื่อในโลกเสรีนิยมประชาธิปไตยดังนั้นนะคะเมื่อมันเริ่มชัดเจนแล้วว่ามันแบ่งเป็น2ฝั่งเนี่ยมันก็ต้องมีคนก้าวขึ้นมาทำอะไรซึ่งสถานการณ์โลกตอนนั้นนะคะ
สงครามโลกครั้งที่2เพิ่งจบค่ะไม่ค่อยมีใครมีงบมีทุนมีอะไรหรอกยกเว้นสหรัฐอเมริกาทุนยังหนาอยู่สหรัฐอเมริกาก็เลยต้องเริ่มบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฉันจะต้องเอาเงินเนี่ยลงไปเยอะๆๆๆๆเหมือนกับว่าจะแสดงให้เห็นว่าการเป็นทุนนิยมเนี่ยนะการเป็นโลกเสรีนิยมมันทำให้ชีวิตดีกว่าเยอะเลยดังนั้นอเมริกาก็บอกว่าประเทศไหนต่อต้านคอมมิวนิสต์บอกฉันมาฉันจะให้ความช่วยเหลือในทุกด้านเลยความช่วยเหลือนี้มีได้ตั้งแต่แบบว่าเดินไปบอกว่าสู้ๆนะไปจนกระทั่งถึงแบบส่งกำลังทหารเข้าไปเพื่อป้องกันประเทศนั้นเลยนะคะซึ่งการให้ความช่วยเหลือต่างๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะเราเรียกมันว่า Marshall Plan ค่ะแน่นอนว่าอเมริกาทำแบบนี้นะคะสหภาพโซเวียตก็จะต้องไม่แฮปปี้มากๆสหภาพโซเวียตก็เลยจัดการตอบโต้ค่ะโดยการปล่อยข่าวทันทีเลยนะบอกว่านี่อเมริกากำลังจะอยากครอบงำยุโรปแล้วนะทุกคนระวังตัวไว้ให้ดีแล้วก็พยายามจะห้ามประเทศต่างๆที่แบบอยู่ในอิทธิพลตัวเองบอกว่าอย่าเลยอย่าไปรับความช่วยเหลือจากอเมริกาจะครอบงำแกอยู่นะรู้ไหมนอกจากนี้นะคะฝั่งสหภาพโซเวียตเองก็พยายามสร้างแบบความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจขึ้นมาเองเหมือนกันประมาณว่าเดี๋ยวฉันช่วยเองแกไม่ต้องไปสนใจอเมริกานะถ้าอยากได้ความช่วยเหลือมาหาฉันสิถึงแผนการนี้จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ทำให้สหภาพโซเวียตเนี่ยได้เข้าไปคุมด้านเศรษฐกิจของหลายๆประเทศทีนี้ถามว่าจากเหตุการณ์ที่2ฝั่งปะทะกันเนี่ยใครได้รับผลกระทบแรงที่สุดแน่นอนว่าก็ต้องเป็นกรุงเบอร์ลินของเยอรมันนั่นเองจำได้ใช่ไหมตอนนี้เบอร์ลินเนี่ยแบ่งออกเป็น4ส่วนแล้วก็โดนแต่ละประเทศเนี่ยดูแลรักษาอยู่ใช่ไหมคะแล้วคนที่ดูแลรักษาเนี่ยทะเลาะกันเองทีนี้ทำยังไงคือนอกจากอเมริกากับโซเวียตจะทะเลาะกันเรื่องแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยคอมมิวนิสต์แล้วเนี่ยนะยังทะเลาะกันเรื่องนโยบายกับเยอรมันอีกคือสหภาพโซเวียตเนี่ยมีความเห็นฝังหัวไว้ว่าเราปล่อยเยอรมันลุกขึ้นมาไม่ได้เลยนะเราต้องขยี้เยอรมันให้เละไปเลยคือโซเวียตก็กึ่งแค้นด้วยแหละเพราะว่าตอนสงครามโลกครั้งที่2เยอรมันนี่ทำโซเวียตหนักเหมือนกันนะคะโซเวียตบอกว่าเราต้องกดเยอรมันให้อ่อนแอที่สุดมันจะได้ไม่ก่อสงครามโลกครั้งที่3เพราะเยอรมันนี่ก่อสงครามโลกครั้งที่1ไปแล้วรอบนึงสงครามโลกครั้งที่2อีกครั้งนึงส่วนฝั่งอเมริกาฝั่งอังกฤษเนี่ยบอกว่าเธอจำไม่ได้หรอตอนสนธิสัญญาแวร์ซายน์เราก็กดเยอรมันแบบนี้แหละพอกดไปมันทำให้เขาแค้นเนี่ยเขาเลยก่อสงครามโลกครั้งที่2ดังนั้นไม่ได้เราจะต้องเข้าไปพัฒนาเยอรมันเพื่อให้เยอรมันเนี่ยฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้แล้วก็ต้องเป็นประชาธิปไตยซึ่งจากเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้นโยบายที่ดำเนินการต่อเยอรมันเนี่ยของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะจากเหตุการณ์นี้จะเห็นได้ว่ามันแบ่งเป็น2ฝ่ายเลยใช่ไหมฝ่ายที่ต้องการทำให้เยอรมันพัฒนากับฝ่ายที่ต้องการกดเยอรมันเอาไว้ดังนั้นฝ่ายที่ต้องการให้เยอรมันพัฒนาที่ประกอบไปด้วยอเมริกาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสก็เลยจัดการตกลงกันไปตกลงกันมารวมเยอรมันทั้ง3โซนเนี่ยเข้าด้วยกันเราเรียกกลุ่มนี้นะคะว่าเยอรมันตะวันตกทิ้งให้สหภาพโซเวียตเนี่ยดูแลอยู่อีกส่วนหนึ่งที่เหลือทีนี้พอมันชัดเจนแล้วว่าแบบเราเป็นคนละฝ่ายกันฝั่งสตาลินนะคะผู้นำของสหภาพโซเวียตก็เลยจัดการบล็อกเลยบอกว่าได้งั้นพวกเธอไม่เป็นฝ่ายเดียวกับฉันแล้วใช่ไหมเบอร์ลินทั้งเมืองเนี่ยอยู่ในเขตของฉันจำได้ไหมดังนั้นฉันจะบล็อกไม่ให้พวกแกเนี่ยเข้ามาสู่เบอร์ลินได้ดังนั้นนะคะสตาลินก็เลยสั่งให้ปิดกั้นการเดินทางทั้งหมดเข้าสู่กรุงเบอร์ลินปึ๊ดไปเลยก็นึกสภาพเบอร์ลินอยู่ตรงกลางแล้วที่เหลือมันเป็นแบบพื้นที่ของโซเวียตหมดเลยนะคะดังนั้นเมื่อเบอร์ลินโดนปิดกั้นเกิดอะไรขึ้นในกรุงเบอร์ลินนะคะอาหารก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคือทุกอย่างที่มันอยู่ในเมืองมันไม่มีใครส่งอะไรเข้ามาเพิ่มได้ในเบอร์ลินก็เลยแบบอดอยากนะคะมีอาหารอยู่ได้ประมาณแค่แบบ36วันอะไรทำนองเนี้ยซึ่งแน่นอนว่าฝั่งที่สนับสนุนเบอร์ลินตะวันตกเนี่ยทุกคนก็ต้องรู้สึกว่าแบบไม่ได้ฉันต้องปล่อยคนในเบอร์ลินอดตายไม่ได้ฉันจะปล่อยให้มันยอมแพ้กับสหภาพโซเวียตไม่ได้ปิดทางบกใช่ไหมได้งั้นฉันไปทางอากาศฝั่งอเมริกาฝั่งอังกฤษนะคะก็เลยจัดการส่งของต่างๆเนี่ยเข้าไปหาเบอร์ลินตะวันตกในทางอากาศส่วนใหญ่ก็ส่งแบบว่าถ่านหินมันฝรั่งอะไรเข้าไปให้นะเพื่อที่จะได้แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ดำเนินต่อไปอีกแบบหลายปีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าฝั่งโซเวียตก็บล็อกไว้อย่างนั้นฝั่งอังกฤษฝั่งอเมริกาก็ต้องส่งของเข้าไปแบบนั้นฟังแบบนี้หลายคนก็แบบแล้วทำไมโซเวียตไม่ยิงเครื่องบินอเมริกาทิ้งไปเลยล่ะยิงไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้ายิงกันปุ๊บแปลว่าตอนนี้เปิดฉากลบกันจริงๆละที่ผ่านมามันเหมือนแค่แบบงอนกันอะแบบไม่ฉันไม่เล่นกับแกนี่เพื่อนฉันนี่แก๊งฉันแต่ถ้าเกิดแบบว่ายิงไปมันเหมือนแบบว่ามีคนลงมือต่อยก่อนอะเปรี้ยงทีนี้เกิดสงครามจริงๆรับรองเกิดสงครามโลกครั้งที่3แน่นอนเหตุการณ์นะคะก็ตึงเครียดไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งฝั่งพวกอเมริกาฝั่งพวกต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ละฉันต้องตั้งกองกำลังอะไรสักอย่างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองดังนั้นก็เลยตั้งกองกำลังหนึ่งขึ้นมาค่ะชื่อว่า NATO North Atlantic Treaty Organization นะคะก็เป็นเหมือนกองกำลังป้องกันตัวเองแบบว่าไม่คอมมิวนิสต์อย่าเข้ามาซึ่งอันนี้เป็นของ North Atlantic ใช่ไหมคะก็คือเป็นกองกำลังฝั่งแอตแลนติกเหนือหลังจากนั้นก็เกิดองค์กรต่างๆเกิดขึ้นมามากมายตามมาไม่ว่าจะเป็นซีโตเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือของแต่ละบริเวณของโลกก็เหมือนตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมานะคะซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานหลังจากนี้นะคะฝั่งสหภาพโซเวียตก็จะรู้สึกว่าแบบยอมไม่ได้แล้วแกมีกองกำลังของตัวเองฉันก็ต้องมีบ้างดังนั้นนะคะฝั่งสหภาพโซเวียตก็เลยตั้งกองกำลังของตัวเองขึ้นมาเหมือนกันค่ะเรียกว่า Warsaw Pact เองก็คือรวมประเทศในแบบในฝั่งของตัว
ตัวเองขึ้นมาแล้วก็สร้างกองกำลังของตัวเองเหมือนกันค่ะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะคะเกิดขึ้นแบบหลังสงครามโลกครั้งที่2จบแป๊บเดียวเองนะไม่กี่ปีเท่านั้นและแน่นอนนะคะฝั่งสหภาพโซเวียตที่ทนเห็นฝั่งอเมริกาเนี่ยมีระเบิดปรมาณูเป็นของตัวเองมาตั้งนานก็ทนไม่ได้ก็ต้องพัฒนาระเบิดปรมาณูของตัวเองมาเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหมจนในที่สุดทีหลังเนี่ยฝั่งสหภาพโซเวียตก็แบบพัฒนาระเบิดปรมาณูของตัวเองสำเร็จเหมือนกันนะแล้วแน่นอนว่าทั้ง2ฝั่งมีระเบิดปรมาณูเท่ากันแล้วอะมันก็ต้องมีการแข่งกันพัฒนาไปเรื่อยๆแบบระเบิดชั้นใหญ่กว่าระเบิดชั้นใหญ่กว่าแกระเบิดชั้นใหญ่กว่าแกขึ้นไปเรื่อยๆค่ะคือในช่วงเวลาสงครามเย็นนะคะจริงๆมันมีสงครามยิบย่อยเกิดขึ้นเยอะมากมายเลยซึ่งเหมือนกับว่าเขาก็ลบกันเองแหละแต่ถ้าอเมริกากับอังกฤษเข้าไปช่วยฝั่งนึงฝั่งสหภาพโซเวียตก็จะเข้าไปช่วยอีกฝ่ายนึงเก็ตปะดังนั้นมันก็เกิดแบบสงครามเกาหลีซึ่งอันนี้วิวเล่าไว้ละเอียดแล้วนะคะสามารถกดไปดูได้ตรงนี้เลยนะคะก็คือฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยฝั่งสหภาพโซเวียตช่วยใช่ปะส่วนฝั่งเกาหลีใต้เป็นอเมริกากับอังกฤษแล้วก็ไปเกิดวิกฤตคลองสุเอตอีกซึ่งเป็นการตีกันระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์ซึ่งฝั่งอเมริกากับฝั่งอังกฤษเนี่ยไปแบ็กอัพอิสราเอลส่วนรัฐบาลอียิปต์เนี่ยแบ็กอัพโดยสหภาพโซเวียตเท่านั้นยังไม่พอนะคะระหว่างที่กำลังฮึ่มๆใส่กันด้านสงครามก็ไปฮึ่มกันด้านเทคโนโลยีอีกเหมือนที่วิวเล่าไปตอนที่วิวเล่าประวัติศาสตร์อินเทอร์เน็ตนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูไปกดดูได้ตรงนี้เลยนะคะคือระหว่างนั้นอเมริกากับโซเวียตก็สู้กันด้าน Space Race หรือว่าแข่งเทคโนโลยีแบบอวกาศกันอีกอะประมาณว่าฉันเป็นคนแรกที่ส่งคนขึ้นไปในอวกาศได้ไม่จริงฉันเป็นคนแรกที่เหยียบดวงจันทร์ได้อะไรอย่างนี้ก็มีการแบบพัฒนาเทคโนโลยีสู้กันเพราะว่าการที่เราพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองอะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเทคโนโลยีฉันสูงกว่าแกนะเว้ยแกจะกล้ายิงระเบิดใส่ฉันหรอยิงระเบิดลูกเล็กๆมาฉันยิงลูกใหญ่กลับเลยนะอะไรทำนองนี้นะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นค่ะช่วงเวลาประมาณสงครามเกาหลีนะเกิดเหตุการณ์สำคัญอีกอันนึงเกิดขึ้นค่ะก็คือผู้นำของสหภาพโซเวียตหรือว่าสตาลินเนี่ยตายดังนั้นผู้นำคนใหม่ชื่อว่าครุกชอฟนี่ก็ขึ้นมาแทนแล้วครุกชอฟเนี่ยไม่ชอบวิธีการหลายๆอย่างของสตาลินค่ะก็เลยมีการแบบประณามสตาลินต่างๆนานาแล้วก็มีการผ่อนปรนความเป็นคอมมิวนิสต์ของตัวเองลงบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งการผ่อนปรนเนี่ยมันทำให้บางประเทศเข้าใจผิดไปเองว่าแบบอ๋อสงสัยคอมมิวนิสต์ไม่เอาจริงแล้วก็เลยมีการแบบปฏิวัติขึ้นมาโดยเฉพาะที่ฮังการีเกิดปฏิวัติฮังการีขึ้นมาค่ะประมาณว่าไม่แล้วจ้าฉันไม่เอาคอมมิวนิสต์แล้วแต่แน่นอนนะคะว่าถึงครุกชอฟจะผ่อนปรนลงมาแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบฉันไม่เอาแล้วคอมมิวนิสต์ไม่เอาแล้วฉันยอมแพ้อะไรอย่างนี้ดังนั้นนะคะเมื่อเห็นว่าฮังการีปฏิวัติขึ้นมาครุกชอฟก็เลยจัดการส่งกองทหารของสหภาพโซเวียตเนี่ยนะคะเข้าไปที่ฮังการีเลยค่ะเข้าซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทั้งโลกเริ่มเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยสหภาพโซเวียตเอาจริงนะเว้ยมันใช้แบบกำลังทหารแล้วนะเว้ยหลังจากนั้นก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำแพงเบอร์ลินที่แบบเบอร์ลินแบ่งเป็น2ฝั่งมาตั้งนานแล้วสร้างกำแพงกั้นตรงกลางมาเลยแล้วกันรวมไปถึงเรื่องวิกฤตคิวบานะคะที่อเมริกาไปเห็นว่าเฮ้ยคิวบาเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ใกล้อเมริกามากๆเลยแล้วเป็นคอมมิวนิสต์แล้วอยู่ดีๆก็มีแบบมิสไซล์เต็มไปหมดเลยตั้งอยู่ที่คิวบาแล้วเล็งมาที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเนี่ยเกิดเรื่องใหญ่มากนะคะเพราะว่าอเมริกายื่นคำขาดไปเลยบอกว่าเฮ้ยโซเวียตอันนี้ไม่ได้ละที่ผ่านมาเราแค่ฮึ่มงอนกันแต่อันเนี้ยมันชัดเจนแล้วว่าแกจะยิงระเบิดใส่ฉันถ้าแกไม่เอามิสไซล์ออกไปจากคิวบาเดี๋ยวนี้นะฉันบุกนะเว้ยลบกันจริงๆเลยนะซึ่งจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยทั้ง2ฝ่ายก็ไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3หรอกเพราะว่าทั้งคู่ก็รู้นะคะว่าแบบฉันก็มีอาวุธหนักแกก็มีอาวุธหนักคือถ้าลบกันตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบบฝ่ายแกตายหรือฝ่ายฉันตายคือถ้าระเบิดปรมาณูลูกใหญ่ขนาดนั้นน่ะน่าจะโลกแตกได้อะดังนั้นทั้ง2ฝ่ายก็เลยถอยกลับกันทั้งคู่ค่ะระหว่างนั้นก็มีแบบสงครามเวียดนามเกิดขึ้นมาอีกก็เป็นเหมือนสงครามตัวแทนที่เกิดขึ้นแถวเวียดนามนะซึ่งนี้เดี๋ยวไว้เล่าทีหลังค่ะเพราะว่ายาวและเยอะและรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะคะทีนี้นึกออกป่ะว่าอเมริกากับโซเวียตลบกันมาค่อนข้างนานแล้วมันก็จะต้องมีความแบบความเหนื่อยความอะไรกันบ้างฉันไม่ไหวแล้วเบอร์ลินมันแตกเป็น2ฝ่ายมานานแล้วมาประชุมนั่งคุยกันหน่อยดีกว่าว่าจะเอายังไงซึ่งจากการประชุมนี้นะคะก็เหมือนกับว่าทั้ง2ฝ่ายก็ตกลงกันว่าเพลาๆกันหน่อยแล้วกันอย่าตีกันขนาดนั้นเลยดังนั้นแบบภายในไม่นานหลังจากการประชุมนั้นก็เกิดสนธิสัญญาหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า SALT ซึ่งเป็นสนธิสัญญาว่าแบบทุกคนจะลิมิตการใช้อาวุธแล้วนะจะลดการใช้อาวุธลดการพัฒนาอาวุธต่างๆเราจะไม่ตีกันรุนแรงเหมือนแบบทศวรรษที่ผ่านมาแล้วเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากแล้วมันก็เหนื่อยแล้วมันก็เครียดนะแต่อย่างไรก็ตามนะคะระหว่างนั้นสงครามเย็นก็ยังไม่ได้จบก็ยังมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบสงครามในเขมรแดงตีกันไปหรือว่ามีการปฏิวัติอิหร่านอะไรต่างๆรวมไปถึงวิกฤตการณ์ที่โซเวียตไปบุกอัฟกานิสถานอะไรอีกนะเรียกได้ว่ารายละเอียดปลีกย่อยในสงครามเย็นนี่มันเยอะจริงๆเยอะแบบเยอะมากนะคะโลกก็วุ่นวายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งปี1985ค่ะเกิดเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งขึ้นในฝ่ายโซเวียตก็คือมีคนที่ชื่อว่ากอร์บาชอฟเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำของสหภาพโซเวียตคนใหม่ค่ะซึ่งคุณกอร์บาชอฟคนนี้เขาเหมือนกับว่าเขาเอียนสงครามเย็นแล้วล่ะเขาก็เลยออกนโยบายขึ้นมานโยบายนี้นะคะเรียกว่า Glasnost and Perestroika นั่นเองค่ะซึ่งนโยบายอันนี้ไม่ขอเจาะรายละเอียดแล้วกันนะนโยบายข้างในมันบอกว่าจะแบบจะผ่อนปรนนู่นนี่นั่นจะเป็นประชาธิปไตยจะเป็นอะไรต่างๆค่ะซึ่งนโยบายตัวนี้นะคะออกมาในปี1987ค่ะ2ปีหลังจากที่เขาขึ้นเป็นผู้นำเนาะหลังจากที่นโยบายตัวนี้นะคะออกมาได้แค่2ปีทำให้เหตุการณ์ในโลกเนี่ยผ่อนคลายขึ้นแม้ว่าในจีนจะมีเหตุการณ์จัตุรัสเทียนอันเหมินอะไรนิดหน่อยที่นักศึกษาลุกขึ้นมาต่อต้านคอมมิวนิสต์แล้วรัฐบาลจีนซึ่งเป็นรัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ยอมแล้วก็เอาคนเข้าไปถล่มนะคะอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปพูดทีหลังเอาเป็น
เป็นว่าฝั่งโซเวียตเนี่ยผ่อนปลนไปหมดแล้วค่ะคือผ่อนปลนถึงขนาดที่ว่าประมาณว่าไม่เอาแล้วสงครามเย็นเราเลิกสู้กันเถอะเหนื่อยกันหมดแล้วนะคะดังนั้นนะคะในวันที่9 พฤศจิกายนของปี1989ค่ะในที่สุดกำแพงเบอร์ลินซึ่งเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์ของสงครามเย็นเนี่ยนะกำแพงที่กั้นเบอร์ลินออกเป็น2ส่วนเนี่ยก็โดนทลายลงในที่สุดค่ะและหลังจากนั้นไม่นานนะคะก็เกิดการประชุมครั้งสำคัญขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คือคุณกอร์บาชอฟเนี่ยนะคะมาประชุมกับคุณจอร์จ H.W. บุชพ่อของจอร์จ W. บุชซึ่งตอนนั้นเขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาค่ะทั้งคู่ก็มาประชุมกันแล้วก็เหมือนกับว่าสร้างความตกลงกันประมาณว่าแบบเฮ้ยทุกคนเราเหนื่อยแล้วเราเลิกสู้กันเถอะเราเลิกรบกันเถอะเราจบสงครามเย็นตรงนี้เลยดีไหมนะคะการประชุมครั้งนั้นนะคะเราเรียกว่าการประชุมมัลตานั่นเองค่ะซึ่งหลังจากการประชุมครั้งนั้นนะคะในประเทศต่างๆก็เริ่มมีการประท้วงมีการลุกขึ้นมาบอกว่าฉันไม่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้าจะเป็นประชาธิปไตยแล้วจ้าดังนั้นนะคะสงครามเย็นก็ผ่อนคลายอำนาจของฝั่งคอมมิวนิสต์ก็ลดลงเรื่อยๆค่ะในที่สุดนะคะในปี1990เยอรมันที่แบบแตกเป็นเยอรมันตะวันตกกับเยอรมันตะวันออกมานานแสนนานก็รวมประเทศเป็นเยอรมันเดียวและหลังจากนั้นนะคะในที่สุดในวันคริสต์มาสของปี1991หรือว่าวันที่25ธันวาคมนะคะกอร์บาชอฟก็บอกว่าโอเคฉันจะลงจากอำนาจแล้วจ้าและวันรุ่งขึ้นหลังจากนั้นคือวันที่26ธันวาคมสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายไปในที่สุดค่ะเหลือแค่ประเทศรัสเซียเหมือนในปัจจุบันนี้นะคะถือว่าเป็นการสิ้นสุดสงครามเย็นที่ยาวนานมากๆนั่นเองค่ะคลิปนี้ยาวไหมยาวมากเลยนะนี่ขนาดไม่ได้เล่าลงรายละเอียดอะไรเลยนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอยากให้วิวมาเล่าอะไรแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะอยากฟังเจาะรายละเอียดตรงไหนอะไรยังไงสงครามคู่ไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์คุยกันด้านล่างค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะโหเป็นไงบ้างคะเป็นคลิปที่ยาวนานมากนะคะถ้าใครสังเกตเห็นจะแบบเห็นว่าสีของทุกอย่างเปลี่ยนไปเล่าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนตอนนี้แบบดึกแล้วอะกว่าจะเล่าจบนะเอาจริงๆที่บอกว่าจะรอวันคริสต์มาสนี่ก็เป็นหนึ่งในข้ออ้างด้วยแหละคือสงครามเย็นเป็นสงครามที่สรุปยากแล้วก็เลยให้ข้ออ้างของตัวเองมาตลอดว่าแบบไม่เอาไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเล่าได้ไหมนะคะแต่ว่าในที่สุดก็แบบไหนๆก็ไหนๆละตอนนี้คริสต์มาสมันเกี่ยวข้องกับสงครามเย็นต้องเล่าวันนี้นี่แหละก็เลยออกมาเป็นคลิปที่ทุกคนได้ดูในที่สุดนี่นะคะชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมบอกกันนะคะใช้พลังเยอะจริงๆคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ